ตัวตนอย่าง BMW เนี่ยเขาจะมีความสปอร์ตขับสนุก performance ดุๆแต่มาในวันนี้ 7 Series คันนี้เนี่ยจะต้องมาเจอปัญหาแบบไหนผมเนี่ยค่อนข้างเป็นห่วง BMW จริงๆเลยฮะBMW 7 Series เนี่ยก็เริ่มต้นกันที่ 5.7 ล้านบาทขยับขึ้นคุณจะได้เป็นเครื่องเบนซิน Plug-in Hybrid และเราจะไปจบกันที่ตัวท็อปอย่างตัว M Sport ที่จะอัดแน่นด้วยฟีเจอร์และชุดแต่งอยู่ที่ 6.3 ล้านบาทส่วนสีเนี่ยเลือกไม่ยากเลยมีแค่4 สีขาวสีดำสีเงินและสีเทาแค่กุญแจเนี่ยก็ดูล้ำนะครับกุญแจของ BMW เนี่ยจะเป็นทัชสกรีน 2.2 นิ้วฟังก์ชันใช้งานก็เป็นหน่วยแจ้งเตือนเฉยๆเนาะว่ารถล็อกหรือยังหน้าต่างเปิดหรือเปล่าไฟเปิดทิ้งไว้ไหมน้ำมันวิ่งได้อีกเท่าไหร่คือผมคิดว่าการใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างหน่วงกระตุกนิดนึงซึ่งจริงๆแล้วกับฟังก์ชันเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันมากก็ได้ครับขึ้นมาดูกันที่อินทีเรียครับอินทีเรียเนี่ยผมรู้สึกว่า BMW เนี่ยยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของ BMW ที่เราคุ้นเคยกันในรุ่นก่อนๆนะครับคือเท่าที่ผมคิดเนี่ยคือ BMW จะเป็นสายพัฒนาการมากกว่าวิวัฒนาการที่เขาจะยังจัดวางปุ่มหรือว่าวางหน้าจอวางอะไรพวกนี้ครับอุปกรณ์ภายในยังเป็นแบบยุคเดิมๆอยู่บางคนเนี่ยเขาก็บอกเฮ้ยเขาเบื่อแล้วเขาอยากเห็นอะไรใหม่ๆบ้างเหมือนที่ Benz เนี่ยเขาทำนะครับคือ Benz เขาจะเป็นสายพัฒนาการที่ว่าเวลาเขาเปลี่ยนแต่ละทีเนี่ยเขาจะฉีกลุคเดิมๆออกไปเลยคือพอมาถึงคุณภาพการประกอบและวัสดุที่ใช้เนี่ยผมคิดว่าเฮ้ยมันก็ดูหรูหราสมกับราคาดีนะครับเขาใช้เป็นวัสดุเป็นเหล็กเป็นไม้แล้วก็เป็นแก้วซึ่งโอเคตรงนี้ให้เข้าไปแล้วทีนี้การประกอบเนี่ยผมพยายามเลื่อนตรงกลางแล้วเนี่ยเลื่อนเท่าไหร่มันก็ไปพยายามแตะตรงนู้นจับตรงนี้แล้วก็เหมือนจะไม่มีอะไรหลุดออกมาแน่นอนนะครับส่วนเรื่องขวดน้ำเนี่ยต้องระวังเพราะว่าคุณมันสามารถบรรจุได้ขวดเฉพาะขวดมิลลิลิตรเท่านั้นถ้าคุณข้ามไปขวดลิตรแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ก็จะเก็บไม่พอแล้วนะครับพอมาดูตรงคอนโซลที่เก็บของตรงกลางเนี่ยเขามีที่ชาร์จให้แต่ว่าก็ต้องระวังตัวของเล็กๆน้อยๆที่เราจะใส่เข้าไปเหมือนกันคือพื้นที่เนี่ยมันก็ค่อนข้างน้อยนะครับไม่หมดกับเรื่องเทคโนโลยีนะครับ BMW iDrive ปีนี้เนี่ยมีทางเลือกให้เราควบคุมได้เยอะมากๆเดี๋ยวเราเริ่มจากแบบคลาสสิกกันก่อนแบบที่ใช้ลูกบิดคือลูกบิดตัวเนี้ยผมยังรู้สึกว่าผมยังใช้งานมันเป็นหลักอยู่ถึงประมาณ 70-80% เนาะวิธีที่จะคำสั่งมันได้อีกก็ตัวนี้ตัว touchpad ที่อยู่ตรงตัว iDrive ลูกบิด iDrive นะครับคือผมลองใช้ไปเล่นไปใช้ไปลองเขียนตัวหนังสือแล้วเนี่ยลายมือเละมากๆแต่ก็มันก็ยังอ่านออกนะว่าเราเขียนเป็นตัวอักษรอะไรทีเนี้ยอันต่อไปก็คือตัวควบคุมด้วยเสียงคือผมเนี่ยก็พูดภาษาอังกฤษได้สำเนียงไทยๆใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็ยังตอบรับอยู่ว่าเฮ้ยผมพูดอะไรอยู่อย่างเช่นผมกดพูด mapมันก็จะไปแมปให้ทีนี้2อย่างที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ก็คือตัว Touch Screen และตัวสั่งการด้วยสัญลักษณ์มือตัว Touch Screen เนี่ยคือบางทีผมอาจจะยังใช้งานไม่คล่องเท่าไหร่เวลาผมขับผมต้องเอื้อมไปหาผมรู้สึกว่าใช้งานตัวลูกบิดตัวนี้ยังง่ายอยู่แต่ว่าสิ่งที่ผมใช้เป็นประจำก็คือเวลาผมเปิด Touch Screen เนี่ยก็ผมสามารถเลื่อนเข้าซูมออกในตัวของแมปเพื่อเพิ่มหรือลดรายละเอียดของแมปได้ทีเนี้ยอันต่อไปก็คือตัวที่เป็นควบคุมด้วยสัญลักษณ์มือคุณสามารถเล่นมันได้หลายอย่างนะก็คุณสามารถเพิ่มเสียงโดยการหมุนนิ้วไปทางขวาได้และลดเสียงโดยการหมุนนิ้วกลับไปทางซ้ายทีนี้สิ่งที่ผมชอบที่สุดกับการที่ต้องใช้สัญลักษณ์มือเนี่ยคือปุ่มที่คุณสามารถตั้งได้ว่าคุณจะใช้อะไรโดยใช้คำสั่ง2นิ้วคืออย่างผมเนี่ยที่ใช้เป็นประจำก็จะเป็นปุ่มที่ผมตั้งโลเคชันที่บ้านไว้แล้วผมจิ้มที่หน้าจอแล้วมันจะกลับไปหาโลเคชันบ้านผมให้เรียกได้ว่า iDrive รุ่นนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยใช้งานคล่องแล้วก็เร็วมากๆแทบจะหรือว่าดีที่สุดในตลาดเลยว่าอย่างนั้นก็ได้ก็เช็คไปหมดแล้วนะครับสำหรับอุปกรณ์การใช้งานด้านหน้าเดี๋ยวก่อนออกรถเราไปดูพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันก่อนดีกว่าพื้นที่เก็บของด้านหลังเนี่ยก็เหลือเฟือนะครับจะเห็นได้ว่าช่องการเปิดเนี่ย
ออกมากว้างมากแต่ว่าข้างในเนี่ยเวลาเราเก็บของเนี่ยมันจะมีช่องที่เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ใส่ได้ลึกมากๆแต่ว่าต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเบาะคันนี้เนี่ยมีอุปกรณ์ในส่วนของเบาะหลังเยอะไม่ว่าจะเป็นเบาะไฟฟ้าหรือว่าเบาะนวดเพราะฉะนั้นมันจะพับลงมาไม่ได้เวลาเราขนสัมภาระเนี่ยอาจจะต้องกะกันนิดนึงนะครับว่าจะขนอะไรไปเท่าไหร่ส่วนโหลดลิฟต์ตรงนี้ก็ค่อนข้างสูงบางทีเราอาจจะต้องใช้แรงยกสิ่งของข้ามมาเพื่อเอาออกมาด้วยครับเบาะหลังเนี่ยต้องบอกว่าคันนี้นิ่มและสบายมากๆพื้นที่เข่าเหลือเฟือพื้นที่หัวผมสูง178เซนติเมตรก็ไม่มีปัญหาอะไรให้ช่างกล้องสูงกว่า183เนี่ยเขาก็บอกเฮ้ยมันก็เหลือเฟือคุณสามารถควบคุมเบาะไฟฟ้าด้านหลังผ่านแผงควบคุมตรงนี้ได้แล้วถ้าเกิดว่าไอตัวซีทข้างหน้าเนี่ยยังเกะกะคุณอยู่คุณสามารถกดปุ่มนี้แล้วก็เลื่อนซีทข้างหน้าออกไปได้ด้วยครับพื้นที่เบาะตรงกลางเนี่ยผมคิดว่าอาจจะไม่สะดวกคนที่นั่งนิดนึงเพราะว่าเขาทำเป็นร่องไว้ให้วางพนักพิงแขนแล้วก็เพลาตรงเนี้ยผมว่าค่อนข้างสูงเวลาถ้าเกิดผมเลื่อนไปนั่งตรงเนี้ยอาจจะไม่ค่อยเรียกว่าไม่สบายเท่าไหร่ครับแนะนำให้ขนผู้โดยสาร2คนดีกว่าแล้วพอเรามาดูเบาะหลังฝั่งตรงข้ามคนขับเนี่ยใน Mercedes-Benz S-Class เนี่ยเขาจะมีที่พักน่องแล้วก็ที่พักเท้าออกมาให้ด้วยถ้าเกิดว่าดันเบาะหน้าออกไปสุดซึ่งผมคิดว่าตรงนั้นเนี่ยมันจะดู First Class มากกว่าของ BMW 7 Series ครับส่วนฟังก์ชันทั้งหมดนะครับเราก็สามารถควบคุมผ่านแท็บเล็ต8 นิ้วที่ตั้งไว้อยู่ตรงนี้ได้เลยคือมันสามารถควบคุมแสง Ambient Lighting เปลี่ยนสีเปลี่ยนความจ้าได้แล้วก็ในตัวของที่ม่านบังแดดเนี่ยเขาก็สามารถเปิดทั้งหมดปิดทั้งหมดหรือว่าจะเปิดทีละตัวปิดทีละตัวก็ได้ครับแต่ที่เด็ดที่สุดเลยสำหรับผมเนี่ยก็คือเบาะนวดก็มีหลายโหมดตามใจชอบแต่ว่าต้องบอกอย่างหนึ่งว่าเวลาเราเคยนวดไทยหรือเคยชินกับนวดไทยอะไรประมาณนั้นแล้วเนี่ยอันเนี้ยอาจจะยังไม่ถึงใจสักเท่าไหร่ความรู้สึกเหมือนมีคนมาบีบคำๆเบาๆเฉยๆนะครับส่วนฟังก์ชันทั้งหมดที่เหลือก็เป็นทั่วไปครับเป็นแอร์เป็นเสียงเพลงอะไรประมาณนี้แต่มันมีเคสหนึ่งที่ว่าเฮ้ยเขาใช้แล้วเขาไม่เก็บเข้าที่เขาวางไว้บนตักพอเขาวางไว้บนตักปุ๊บเขาลุกออกไปพร้อมกับแท็บเล็ตตัวนี้แล้วเขาทำมันแตกครับเพราะฉะนั้นถ้าอยากเลี่ยงปัญหาตรงนั้นให้ใช้เสร็จเก็บเข้าที่แบบนี้ดีกว่าครับตัวเลือกเครื่องยนต์ก็มี2ทางเลือกด้วยกันนะครับมีเครื่องดีเซลแล้วก็เครื่องเบนซิน Plug-in Hybrid ซึ่งผมแนะนำให้ผู้ชมส่วนใหญ่นะครับไปเล่นตัวเบนซิน Plug-in Hybrid ดีกว่าเพราะว่ามันให้พละกำลังที่เยอะกว่าประหยัดกว่าและยังวิ่ง EV โหมดได้ถึง 30-40 กิโลเมตรนะครับทีนี้เนี่ยถ้าเราเลือกเป็นเครื่อง Plug-in Hybrid เรายังมีทางเลือกที่จะขึ้นไปเล่นเป็นตัว M Sport ได้ด้วยในตัว M Sport ก็จะมีชุดแต่งรอบคันแล้วก็มีอุปกรณ์ช่วยขับขี่ต่างๆอย่างเช่น Head Up Display ตัวกล้องถอย Camera Surround View แล้วก็ Adaptive Cruise Control นะครับขับขี่เหรอผมยังรู้สึกไม่ค่อยอินกับพวงมาลัยของคันนี้เท่าไหร่เพราะว่ามันเบามากๆจนกระทั่งรู้สึกว่าไม่ได้เชื่อมต่อกับถนนเลยแล้วก็ตัวของช่วงล่างเนี่ยคือต้องบอกว่าเป็นช่วงล่างถึงลมซึ่งทำมาได้นิ่มแล้วจริงๆแต่ว่าต้องขออภัยที่ต้องเทียบกับตัว S-Class นะครับเพราะว่าของ S-Class เนี่ยเขาสามารถหักล้างพวกรอยบดถนนหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ออกไปหมดเลยส่วนคันนี้เนี่ยยังมีเล็ดลอดออกมาให้รู้สึกกันบ้างคือผมคิดว่าเป็นเพราะว่าช่วงล่างเนี่ยการคืนตัวค่อนข้างเร็วให้ออกมารับกับถนนแต่พอมันเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยแปลมาหาพวงมาลัยที่ค่อนข้างนิ่มเนี่ยมันก็ไม่ค่อยรู้สึกตรงนั้นสักเท่าไหร่แต่สิ่งที่ผมต้องขอชม BMW จริงๆเลยเนี่ยคือเรื่องเครื่องกับเรื่องเกียร์ตัวที่มาได้เทสในวันนี้เป็นเครื่องดีเซล 3,000 นะครับเทอร์โบ 6 สูบซึ่งเวลาใช้งานจริงแล้วเนี่ยเฮ้ยผมว่ามันสมูทมากๆถ้าไม่บอกผมว่ามันเป็นเครื่องดีเซลเนี่ยผมคิดเลยว่าเป็นเครื่องเบนซินเพราะว่าเรดไลน์มันเนี่ยอยู่ที่ 5,500 รอบซึ่งพอเร่งไปสุดแล้วเนี่ยวาร์คให้ความสนุกเหมือนเครื่องเบนซินเลยครับ
จับคู่กับเกียร์ออโต้8สปีดซึ่งเปลี่ยนเร็วได้ดั่งใจเมื่อกี้ผมลองเร่งแซงรถคันข้างหน้านะครับก็มันก็ดึงรอบไปให้พอถึงที่จุดที่มันต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ยมันก็เปลี่ยนให้ผมได้ดั่งใจเรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าผมเนี่ยต้องเปลี่ยนเกียร์เองผมก็คงเปลี่ยนจังหวะเดียวกับมันเนี่ยนะครับซึ่งลักษณะแบบนี้เนี่ยพูดเลยว่าแรร์มากๆที่จะมาอยู่ในรถบ้านและรถลิมูซีนแบบนี้ครับส่วนเรื่องฟีเจอร์สำหรับคนขับเนี่ยที่ผมคิดว่า BM เนี่ยเขาใส่ใจมากๆก็คือเวลาที่ผมเปลี่ยนจากโหมดคอมฟอร์ตไปโหมดสปอร์ตเนี่ยมันจะเปลี่ยนหน้าตาของหน้าปัดให้ด้วยแล้วในส่วนของเบาะเนี่ยโหมดคอมฟอร์ตเขาจะกลางๆนิดนึงให้มันสบายแต่ว่าถ้าพอมาเปลี่ยนโหมดสปอร์ตปุ๊บเขาจะกระชับตรงปีกของเบาะเข้ามาให้เพื่อที่จะรองรับการเลี้ยวโค้งอะไรสนุกของเรานะครับถ้าคุณถามผมว่าผมคิดยังไงกับรถคันนี้คือถ้าคุณกำลังมองหารถไซส์นี้เนี่ยที่ขับสนุกด้วยเครื่องที่แน่นช่วงล่างที่ไม่ทิ้งไดนามิกในการขับขี่ BMW 7 Series คันนี้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดครับถ้าชอบวิดีโอของเราและอยากดูรีวิวรถใหม่ๆทุกอาทิตย์ผมแนะนำให้กดไลค์กด subscribe แต่ว่าถ้าเกิดว่าเห็นว่าควรปรับปรุงตรงไหนแนะนำได้กันในคอมเมนต์ขอบคุณที่รับชมครับ